วัสดีค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนไส้เผือกมะพร้าวอ่อนสูตรเค้กชิฟฟ่อนนุ่มๆหอมๆใส่ไส้เผือกหอมหวานกำลังดีสูตรเค้กง่ายๆทำกินทำขายพร้อมวิธีการแนะนำใส่ไส้แล้วไม่จมไปที่ก้นเค้กทำยังไงเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะก่อนอื่นเรามาทำไส้เผือกกวนกันก่อนแจกนำเผือกที่นึ่งแล้วมาปั่นรวมกับกะทิปั่นจนได้ส่วนผสมเนื้อเนียนจากนั้นนำไปเทใส่ภาชนะไว้ต่อไปนำแป้งกวนไส้หรือแป้งข้าวโพดมาผสมรวมกันกับน้ำมะพร้าวคนให้แป้งข้าวโพดละลายแล้วพักไว้ก่อนใส่น้ำตาลลงไปในเผือกที่เราได้ปั่นไว้จากนั้นเปิดไฟอ่อนคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายเมื่อน้ำตาลทรายละลายดีแล้วใส่น้ำมะพร้าวที่เราผสมแป้งข้าวโพดหรือแป้งกวนไส้ไว้แล้วก็คนต่อด้วยไฟอ่อนคนเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มเดือดเบาๆใส่เนื้อเผือกลงไปแล้วก็คนต่อคนจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มข้นเมื่อส่วนผสมเริ่มข้นดีแล้วจะปิดไฟแล้วก็ใส่เนยเค็มลงไปจากนั้นคนต่อจนกระทั่งเนยละลายเสร็จแล้วเราก็จะพักไส้เผือกไว้ก่อนต่อไปเรามาทำตัวเนื้อเค้กกันค่ะขั้นตอนแรกเราก็จะทำการแยกไข่จากใส่เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน4ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาววิธีการแยกไม่ให้ไข่แดงแตกให้ทำการแยกไข่ขณะที่ไข่ยังมีความเย็นอยู่แยกไข่เสร็จแล้วเรามาทำส่วนผสมของไข่แดงใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปตามด้วยกะทิและน้ำมันใส่เป็นน้ำมันพืชน้ำมันคาโนราหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้จากนั้นใส่กลิ่นเผือกตามด้วยสีม่วงเล็กน้อยจะเปลี่ยนจากกะทิเป็นนมสดก็ได้ค่ะจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะใส่แป้งและผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วจนไม่เหลือเม็ดแป้งจากนั้นเราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนต่อไปเรามาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวหรือครีมออฟทาท่าตามด้วยน้ำตาลทรายจะแบ่งใส่น้ำตาลทราย3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีทำจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดใส่น้ำตาลทรายหมดแล้วเราก็จะตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวของเรามีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดปานกลางจนเกือบแข็งได้ประมาณนี้จากนั้นจะก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ30วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยแบ่งใส่3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือแต่ทางนี้ก็ควรทำด้วยความเร็วหากผสมนานเกินไปอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเรายุบไม่นุ่มฟูได้เมื่อคนตะล่อมเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำเค้กไปตักใส่ถ้วยกันเลยจะใส่เป็นถ้วยทิวลิปวัดด้านก้นได้ประมาณ5เซนสูง6เซนขั้นแรกจะใส่ไปประมาณ2สกู๊ปก่อนตักไส้เผือกใส่ลงไปด้วยความเบามือเสร็จแล้วเราก็จะใส่ส่วนผสมด้านบนอีก1สกู๊ปสูตรนี้จะก็จะทำออกมาได้12ถ้วยพอดีตักส่วนผสมเสร็จแล้วด้านบนจะท็อปปิ้งด้วยเนื้อเผือกที่นึ่งแล้วและเนื้อมะพร้าว
ใส่ได้มากน้อยตามต้องการ เสร็จแล้วก็นำเข้าอบกันเลย แต่ก่อนนำเข้าอบ อย่าลืมขอเบาๆเพื่อไล่อากาศ อบที่อุณหภูมิ 160 องศา ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ใช้เวลาประมาณ 20 นาที หรือจนกระทั่งสุก เมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตา กระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัว จากนั้นแจ็คยกเอาเค้กออกมาพักไว้บนตะแกรงรอให้เค้กเย็น แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เค้กชิฟฟ่อนไส้เผือกมะพร้าวอ่อน สูตรเค้กง่ายๆ ทำง่ายมากๆ เนื้อเค้กนุ่มหอมอร่อย ตัวไส้เผือกก็หวานกำลังดี ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไร อยากให้ทำเมนูไหน คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ